ลึกเข้าไปในใจกลางทวีปแอฟริกาในป่าดิบชื้นที่ลึกลับและเข้าถึงยากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทะเลสาบที่นี่มีสีดำสนิทมันได้ซ่อนความลับที่หลับไหลมานานนับพันปีเอาไว้ในขณะที่ชาวบ้านพื้นเมืองเล่าขานถึงตำนานอสูรกายยักษ์ดึกดำบรรพ์ใต้บาดาลนักวิทยาศาสตร์กลับค้นพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั่นคือการรั่วไหลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนปริมาณมหาศาลซึ่งเกิดจากการย่อยสลายคาร์บอนโบราณที่สะสมอยู่ในพื้นที่ซึ่งการตื่นขึ้นของสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ชี้ชะตาอนาคตของสภาพภูมิอากาศโลกทั้งใบได้เลยทีเดียวครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลุ่มน้ำคองโกในแอฟริกากลางคือหนึ่งในพื้นที่ป่าดิบชื้นที่กว้างใหญ่และลึกลับที่สุดในโลกด้วยขนาดพื้นที่กว่า2ล้านตารางกิโลเมตรและที่นี่เปรียบเสมือนดินแดนที่การเวลาถูกแช่แข็งณใจกลางของลุ่มน้ำแห่งนี้มีพื้นที่แอ่งกระทะขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคูเวตเซ็นทรัลซึ่งครอบคลุมพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าพรุกว่า 145,000 ถึง 167,000 ตารางกิโลเมตรที่นี่เป็นที่ตั้งของทะเลสาบน้ำดำขนาดใหญ่2แห่งได้แก่ทะเลสาบมาอีเอ็นดอมเบและทะเลสาบตุมบาคำว่ามาอีเอ็นดอมเบในภาษาคิคองโกแปลว่าน้ำสีดำซึ่งสะท้อนถึงลักษณะของสายน้ำที่มีสีเข้มคล้ายชาอันเกิดจากการละลายของสารอินทรีย์และกรดฮิวมิกที่ฉะล้างมาจากป่าพรุโดยรอบทะเลสาบแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลกว่า 2,300 ตารางกิโลเมตรแต่กลับมีความลึกเฉลี่ยเพียง 3-5 เมตรและบางส่วนลึกสุดประมาณ 10 เมตรถึงจะไม่ลึกมากนักแต่ทัศนวิสัยใต้น้ำที่มืดมิดและพายุที่มักก่อตัวอย่างรวดเร็วกลับพรากชีวิตชาวประมงท้องถิ่นไปจำนวนมากในแต่ละปีโดยสภาพแวดล้อมที่ดูน่ากลัวทะเลสาบและหนองน้ำเหล่านี้จึงเป็นบ่อกเกิดของตำนานที่เล่าขานกันมาหลายศตวรรษในกุงน้ำที่ลึกที่สุดชาวพื้นเมืองเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของโมเคเลมาบิมเบซึ่งในภาษาลิงกาล่าแปลว่าผู้หยุดกระแสน้ำมันถูกบรรยายว่ามีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์ซอโรพอดคอยาวมีผิวหนังเรียบเนียนกินพืชเป็นอาหารและมีเขาหรือฟันเพียงซี่เดียวบนหัวตำนานเล่าว่ามันหวงถิ่นฐานอย่างดุร้ายโดยมันมักจะโจมตีเรือแคนูที่รุกล้ำอาณาเขตของมันจนอับปางและสังหารลูกเรือทิ้งโดยไม่กินซากศพนอกจากนี้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20นักสำรวจชาวฝรั่งเศสนามว่าเลอเปอร์ติสได้รายงานการพบเห็นช้างน้ำคองโกหรือที่ชาวบ้านเมืองเผ่าเตเกเรียกว่าเอ็นโกโกนาไมจิสัตว์ลึกลับนี้มีความสูงราว 2-2.5 เมตรไม่มีงาอาศัยอยู่ในน้ำขุ่นและจะขึ้นฝั่งเพื่อหากินในเวลากลางคืนเท่านั้นนักบรรพชีวินวิทยาบางคนตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะของมันนั้นดูคล้ายกับเมอริเทเรียมบรรพบุรุษของช้างในยุคน้ำแข็งที่สูญพันธุ์ไปแล้วเมอริเทเรียมเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 37-35 ล้านปีก่อนมีลักษณะคล้ายกับสมเสร็จผสมกับฮิปโปโปเตมัสและใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำคล้ายกับวิถีชีวิตของฮิปโปโปเตมัสในปัจจุบันแม้ในมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจจะเป็นเพียงแรดดำเพราะการตีความผิดบวกกับการเล่าปากต่อปากแต่ตำนานเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนและการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอีกทั้งความกลัวในอสุรกายทำหน้าที่เป็นเสมือนปราการทางวัฒนธรรมที่ช่วยกันไม่ให้ผู้คนรุกล้ำเข้าไปทำลายพื้นที่ป่าลึกรอบพื้นที่ทะเลสาบและป่าพรุของคองโกมีประชากรอาศัยอยู่ราว 2 ล้านคนโดยส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าบันตูและชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมอย่างบัตวาหรือกลุ่มปิกมีที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานนับหมื่นปีสำหรับพวกเขาแล้วป่าพรุไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แต่เป็นแหล่งอาหารและยารักษาโรคตามธรรมชาติจากการสำรวจพบว่าประชากรในท้องถิ่นพึ่งพาป่าพรุเพื่อเป็นแหล่งอาหารสูงถึง 94% ใช้เป็นแหล่งวัสดุก่อสร้าง 79%และยาสมุนไพรกว่า 75%พวกเขามีระบบการจัดการทรัพยากรที่ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อ
หรือที่เรียกว่านิเวศวิทยาศักดิ์สิทธิ์แม้ชาวพื้นเมืองจะไม่รู้จักคำว่าการกักเก็บคาร์บอนแต่พวกเขามีระบบข้อห้ามทางความเชื่อและพิธีกรรมที่ทำหน้าที่เป็นกลไกการอนุรักษ์อย่างทรงประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นต้นไม้บางชนิดอย่างโบโลนโดหรือโบเซงกาถูกถือว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณบรรพบุรุษห้ามไม่ให้ผู้ใดตัดหรือทำลายเด็ดขาดชาวบ้านมักจะประกอบพิธีกรรมที่โคนต้นไม้เหล่านี้เพื่อขอพรให้การล่าสัตว์และการเพาะปลูกได้ผลผลิตดีนอกจากนี้ในการประกอบพิธีกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่เกือบ 90% เลือกใช้เพียงสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนมากกว่าจะใช้สัตว์ป่าสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงกุศโลบายในการลดแรงกดดันจากการล่าสัตว์ป่าในธรรมชาติภูมิปัญญาเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ผืนป่าคงความสมบูรณ์มาได้นับสหัสวรรษในขณะที่ตำนานพื้นบ้านคอยปกป้องป่าพรุจากภายนอกทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิตซูริกนำโดยทราวิส เดรกและทีมงานได้เดินทางเข้าไปสำรวจทะเลสาบสีดำแห่งนี้และสิ่งที่พวกเขาค้นพบได้เปิดเผยข้อมูลใหม่ที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์สภาพภูมิอากาศเดิมทีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ระเหยขึ้นมาจากทะเลสาบน้ำดำนี้มักเกิดจากการย่อยสลายของซากพืชยุคใหม่ที่เพิ่งร่วงหล่นลงมาแต่เมื่อทีมวิจัยนำตัวอย่างน้ำจากทะเลสาบไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีพวกเขาพบว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายอยู่ในน้ำไม่ใช่คาร์บอนยุคใหม่แต่มีอายุเฉลี่ยตั้งแต่ 2,170 ถึง 3,515 ปีและเกือบ 40% ของคาร์บอนเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากชั้นดินเลนโบราณที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินนักวิจัยประเมินว่าเฉพาะที่ทะเลสาบไมเอนดอมเบเพียงแห่งเดียวอาจมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากชั้นดินโบราณนี้ออกสู่บรรยากาศมากกว่า 150,000 ตันต่อปีในชั้นดินพรุที่ไร้ออกซิเจนจุลินทรีย์โบราณได้ทำกระบวนการสร้างก๊าซมีเทนโดยย่อยสลายคาร์บอนที่เก่าแก่ก๊าซมีเทนนี้เป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีอานุภาพในการกักเก็บความร้อนสูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 28 เท่าเมื่อก๊าซมีเทนลอยตัวขึ้นมาตามชั้นน้ำใต้ดินจนถึงเขตที่มีออกซิเจนในทะเลสาบจุลินทรีย์ที่กินมีเทนเป็นอาหารจะทำการแปลงมีเทนเหล่านั้นให้กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทะเลสาบขนาดมหึมาเหล่านี้จึงทำหน้าที่ไม่ต่างจากปล่องควันที่ระบายก๊าซจากอดีตการของโลกออกสู่บรรยากาศในยุคปัจจุบันอย่างต่อเนื่องการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบระยะยาวอย่างมหาศาลระบบนิเวศแห่งนี้กักเก็บคาร์บอนไว้มหาศาลถึง 30,000 ล้านตันซึ่งหากคาร์บอนเหล่านี้ถูกย่อยสลายและทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า 100,000 ล้านตันซึ่งเทียบเท่ากับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกทั้งใบรวมกันถึง 3 ปีข้อมูลจากการเจาะชั้นดินพรุระบุถึงช่วงเวลาที่เรียกว่าช่องว่างแห่งการเวลาเมื่อราว 7,500 ถึง 2,000 ปีก่อนในช่วงเวลานั้นภูมิภาคแอฟริกากลางเผชิญกับสภาวะแห้งแล้งอย่างหนักปริมาณน้ำฝนลดลงถึง 800 ถึง 1,500 มิลลิเมตรต่อปีระดับน้ำใต้ดินลดต่ำลงทำให้ชั้นดินพรุที่เคยจมอยู่ใต้น้ำสัมผัสกับออกซิเจนส่งผลให้เกิดการย่อยสลายและปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมหาศาลออกสู่บรรยากาศหากว่าสภาพภูมิอากาศโลกเปลี่ยนไปจนทำให้ป่าพรุคองโกแห้งแล้งลงอีกครั้งประวัติศาสตร์ยุคช่องว่างแห่งการเวลาอาจซ้ำรอยและคาร์บอน 30,000 ล้านตันที่หลับไหลอยู่อาจถูกปลดปล่อยออกมากระตุ้นภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงคาดว่าประชากรในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกจะเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าภายในปี 2050 นำมาซึ่งการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อการเกษตรขนาดเล็กการรุกรานพื้นที่ชุ่มน้ำและที่น่ากังวลที่สุดคือนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจล่าสุดรัฐบาลได้เปิดประมูลสัมปทานน้ำมันและแหล่งข้อมูลระบุว่ามีพื้นที่พรุราว 1 ล้านเฮกตาร์อยู่ในเขตที่ถูกเสนอสำหรับการพัฒนาน้ำมันโดยรัฐบาลมองว่านี่คือโอกาสสำคัญในการดึงเม็ดเงินมหาศาลเข้าประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจแม้จะต้องแลกกับความเสี่ยงทางสิ่งแวดล้อมระดับโลกก็ตามการขุดเจาะและสร้างโครงสร้างพื้นฐานจะทำลายระบบอุทกวิทยาทำให้น้ำเหือดแห้งและเร่งให้คาร์บอนโบราณถูกปลดปล่อยออกมาเร็วขึ้นในขณะเดียวกันตำนานศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดกำลังพังทลายลงงานวิจัยพบว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นคืออิทธิพลจากศาสนาคริสต์นิกายใหม่ๆ
ผู้ตอบแบบสอบถามกว่า 90% ระบุว่าคำสอนจากศาสนาใหม่มักตีตราว่าความเชื่อดั้งเดิมการประกอบพิธีกรรมและการเคารพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเป็นเรื่องของความชั่วร้ายเมื่อคนรุ่นใหม่ละทิ้งวิถีชีวิตดั้งเดิมปราศจากข้อห้ามทางความเชื่อสัตว์ป่าและพันธุ์ไม้ที่เคยถูกปกป้องก็เสี่ยงต่อการถูกคุกคามอย่างไร้ขอบเขตปัจจุบันมีความพยายามจากนานาชาติในการอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้ผ่านโครงการการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำลายป่าและทำให้ป่าเสื่อมโทรมเช่นโครงการในพื้นที่มาอีเอนดอมเบที่พยายามปกป้องพื้นที่ป่ากว่า 300,000 เฮกตาร์หรือประมาณ 1,875,000 ไร่และอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่ของชิมแปนซีโบโนโบและช้างป่าข้อมูลจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติระบุว่าหากเราสามารถรักษาระบบนิเวศป่าพรุระดับโลกไว้ได้ทั้งหมดก็จะช่วยกักเก็บคาร์บอนได้เทียบเท่ากับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลกนานหลาย10 ปีซึ่งพื้นที่ป่าพรุคองโกถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ใหญ่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน